สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีเวลานิดนึงนะครับจะร้องเพลงกล่อมให้เพื่อนๆนะครับนอนกันนะครับผลงานเพลงที่ชื่อว่าสามคำจากใจของพี่ก๊อตนะครับฟังกันเลยแล้วกันนะครับมีคำสามคำที่เก็บซ่อนงำในใจเรื่อยมาเกิดจากการสบตาแล้วพัฒนาเป็นความห่วงใยจากเพื่อนร่วมงานแปลงสัญญาณเป็นเพื่อนร่วมใจข้อความสามคำเก็บไว้อยากเผยใจบอกเธอสักทีเธอคนแสนดีจึงหวั่นทุกทีที่คิดเอ่ยคำกลัวเป็นการกระทำให้คุณเคืองแล้วเมินหลบหนีแต่ถ้าเก็บไว้จนล้นใจก็คงไม่ดีขอเวลาสักครึ่งนาทีฟังใจดวงนี้เสนอฉันรักเธอข้อความจากใจสามคำฟูมฟักด้วยรักงดงามไม่ใช่คำท่องจำพร่ำเพ้อบอกให้เธอฟังแต่ไม่กล้าหวังได้รักคืนจากเธอมีสิทธิ์ยื่นข้อเสนอได้บอกเธอก็สุขใจล้ำยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้ฟังกันอีกผลงานเพลงใหม่ในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับนอนหลับฝันดีตลอดคืนนะครับสวัสดีครับ